ถ้าร่างกายของคุณคือเมืองขนาดใหญ่เมืองหนึ่งที่มีตึกรามบ้านช่องเป็นล้านๆตึกสิ่งที่ทำให้เมืองนี้ยังเคลื่อนไหวได้มีไฟส่องสว่างและทำงานได้ตามปกติไม่ใช่แค่หน้าตาของตึกที่ดูสวยงามจากภายนอกแต่มันคือโรงไฟฟ้าที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในทุกๆตึกโรงไฟฟ้าเหล่านี้ในทางชีววิทยาเราเรียกว่าไมโทคอนเดรียครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ตอนเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แต่รู้ไหมครับว่าอวัยวะจิ๋วเช่นนี้แหละที่เป็นตัวกำหนดว่าวันนี้คุณจะรู้สึกสดชื่นเหมือนอายุ 20 หรือจะรู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนคนอายุ 80 ไมโทคอนเดรียไม่ได้เป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของเซลล์แต่มันคือเครื่องจักรที่ทำหน้าที่เปลี่ยนอาหารที่เรากินและออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปให้กลายเป็นเหรียญเงินตราที่เซลล์ใช้จ่ายได้จริงที่เราเรียกว่า ATP หรืออะดีโนซีนไตรฟอสเฟตครับทุกการขยับนิ้วทุกการเต้นของหัวใจหรือแม้แต่ทุกความคิดที่แล่นอยู่ในสมองของคุณตอนนี้ล้วนต้องใช้ ATP จากโรงไฟฟ้าจิ๋วเหล่านี้ทั้งสิ้นความน่าสนใจคือในเซลล์หนึ่งเซลล์อาจจะมีไมโทคอนเดรียอยู่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันตัวโดยเฉพาะในอวัยวะที่ต้องใช้พลังงานสูงอย่างหัวใจสมองและกล้ามเนื้อแต่ปัญหาของโรงไฟฟ้าทุกแห่งในโลกคือเมื่อมีการผลิตพลังงานมันมักจะมีผลพลอยได้ที่อันตรายตามมาเสมอในกรณีของไมโทคอนเดรียผลพลอยได้นั้นคืออนุมูลอิสระหรือเขม่าวควันจากการเผาผลาญครับในขณะที่โรงไฟฟ้ากำลังปั๊มพลังงานออกมาจะมีอิเล็กตรอนบางส่วนหลุดรอดออกมาและไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจนกลายเป็นสารพิษที่ย้อนกลับมาทำลายตัวโรงไฟฟ้าเองรวมถึงทำลาย DNA ภายในเซลล์ด้วยเมื่อเราอายุมากขึ้นหรือเมื่อเราใช้ร่างกายหนักเกินไปโดยไม่ดูแลโรงไฟฟ้าเหล่านี้จะเริ่มเสื่อมสภาพเริ่มผลิตพลังงานได้น้อยลงแต่กลับปล่อยเขม่าวควันออกมามากขึ้นเรื่อยๆปรากฏการณ์นี้เองครับที่เป็นต้นตอของความแก่ในระดับโมเลกุลเมื่อไมโทคอนเดรียเริ่มรั่วไหลและทำงานผิดปกติเซ็นเซอร์ในร่างกายจะเริ่มตรวจพบความเสียหายและกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำๆที่เราเรียกว่า inflammaging ซึ่งเป็นการอักเสบที่ไม่ได้ทำให้คุณปวดบวมแดงร้อนแบบแผลสดแต่มันจะค่อยๆกัดกินความเยาว์วัยของคุณจากภายในทำให้ผิวพรรณเริ่มเหี่ยวย่นความจำเริ่มสั้นลงและความอึดของร่างกายลดหวบลงอย่างเห็นได้ชัดความน่ากลัวที่สุดคือไมโทคอนเดรียมี DNA เป็นของตัวเองซึ่งเปราะบางกว่า DNA หลักในนิวเคลียสของเซลล์หลายเท่าครับเมื่อ DNA ของโรงไฟฟ้าถูกทำลายบ่อยเข้ามันก็เริ่มส่งต่อคำสั่งที่ผิดพลาดทำให้โรงไฟฟ้าที่เกิดใหม่ไม่มีประสิทธิภาพเท่าเดิมเหมือนกับการที่เราพยายามถ่ายเอกสารจากกระดาษที่เลอะเทอะภาพที่ออกมาก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงดูแก่กว่าวัยอย่างรวดเร็วทั้งที่พยายามบำรุงผิวพรรณด้วยครีมราคาแพงแต่กลับละเลยการดูแลคุณภาพของกระแสไฟฟ้าภายในตัวคุณเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมวันหนึ่งเรานอนครบ8 ชั่วโมงแต่ตื่นมากลับรู้สึกเพลียเหมือนไม่ได้นอนหรือทำไมแผลของเราถึงหายช้าลงกว่าแต่ก่อนสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขวันเกิดแต่มันคือสัญญาณเตือนจากโรงไฟฟ้าจิ๋วที่กำลังพยายามบอกเราว่าระบบจัดการพลังงานในร่างกายกำลังเกิดวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ซึ่งถ้าเราไม่รู้วิธีการเข้าไปซ่อมแซมหรือล้างระบบโรงไฟฟ้าเหล่านี้ต่อให้เราอัดวิตามินเข้าไปมากแค่ไหนร่างกายก็อาจจะไม่มีแรงพอที่จะนำไปใช้งานได้อยู่ดีแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าโรงไฟฟ้าในตัวเราตอนนี้ยังทำงานได้เต็มร้อยหรือจริงๆแล้วมันกำลังส่งสัญญาณเตือนอันตรายบางอย่างที่เรามองข้ามไปเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าความแก่คือการที่โรงไฟฟ้าในเซลล์เริ่มเก่าและรั่วคำถามสำคัญคือเราสามารถทำความสะอาดเขม่าวควันเหล่านั้นหรือสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ขึ้นมาทดแทนได้หรือไม่ข่าวดีคือร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบมาให้มีระบบรีไซเคิลตัวเองที่ยอดเยี่ยมมากครับกระบวนการนี้เรียกว่าไมโทฟาจีซึ่งเป็นการคัดกรองไมโทคอนเดรียที่เสื่อมสภาพแล้วส่งไปทำลายเพื่อนำชิ้นส่วนมาสร้างใหม่เหมือนกับการโละเครื่องจักรเก่าในโรงงานทิ้งเพื่อติดตั้งเครื่องรุ่นใหม่ที่ประหยัดไฟและแรงกว่าเดิมแต่ประเด็นคือระบบนี้จะไม่ทำงานเลยถ้าเราอยู่ในสภาวะที่สบายเกินไปครับร่างกายจะเริ่มทำการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ก็ต่อเมื่อมันรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในสภาวะขาดแคลนหรือถูกท้าทายเท่านั้น
หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการกระตุ้นการสร้างไมโทคอนเดรียใหม่ คือการทำ intermittent fasting หรือการเว้นช่วงการกินอาหารครับ เมื่อระดับน้ำตาลและอินซูลินในเลือดลดต่ำลง ร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน และสั่งให้เซลล์กำจัดขยะทิ้งเพื่อเอาตัวรอด ในช่วงเวลานี้เองที่ไมโทคอนเดรียตัวที่อ่อนแอจะถูกทำลายไป และกระตุ้นให้ยีนที่ควบคุมความอ่อนเยาว์เริ่มผลิตโรงไฟฟ้าใหม่ที่สดใหม่กว่าเดิมขึ้นมาแทน นอกจากการคุมเวลาอาหารแล้ว การฝึกความอดทนต่ออุณหภูมิหรือ thermal stress ก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญครับ การอาบน้ำเย็นจัดหรือการเข้าซาวน่าจะช่วยกระตุ้นโปรตีนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า Heat Shock Proteins และกระตุ้นยีน PGC1 Alpha ซึ่งเปรียบเสมือนสวิตช์หลักในการสั่งให้ร่างกายผลิตไมโทคอนเดรียเพิ่มขึ้น การที่ร่างกายต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วต่อความหนาวหรือความร้อนทำให้เซลล์ต้องเร่งผลิตพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ผลพลอยได้คือคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นและมีระบบเผาผลาญที่ทำงานได้ดีเหมือนสมัยวัยรุ่น ในแง่ของสารอาหารเราต้องหันมาโฟกัสที่เกียร์และน้ำมันหล่อลื่นของโรงไฟฟ้าครับไมโทคอนเดรียต้องการสารอาหารเฉพาะเจาะจงเช่นโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวขนส่งอิเล็กตรอนป้องกันไม่ให้มันหลุดรอดไปกลายเป็นอนุมูลอิสระ รวมถึงแมกนีเซียมและวิตามิน B ต่างๆที่ทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองในการหมุนวงจรสร้างพลังงานการลดการกินน้ำตาลและแป้งขัดขาวก็สำคัญมากครับเพราะการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปเปรียบเสมือนการส่งเชื้อเพลิงเข้าไปในเตาเผามากกว่าความจำเป็นจนเกิดการลุกไหม้ที่รุนแรงและสร้างเขม่าวควันทำลายเซลล์อย่างมหาศาลหนึ่งในปัจจัยที่หลายคนมองข้ามคือแสงสีฟ้าและความเครียดเรื้อรังครับไมโทคอนเดรียมีนาฬิกาชีวภาคในตัวมันเองการได้รับแสงแดดในตอนเช้าจะช่วยตั้งค่าการทำงานของโรงไฟฟ้าให้สอดคล้องกับธรรมชาติและการนอนหลับที่มีคุณภาพในตอนกลางคืนคือช่วงเวลาเดียวที่ระบบกำจัดขยะในสมองและเซลล์จะทำงานได้อย่างเต็มที่ถ้าคุณนอนไม่ดีหรือเครียดตลอดเวลาโรงไฟฟ้าของคุณจะไม่มีวันได้หยุดพักเพื่อซ่อมบำรุงและสุดท้ายมันก็จะระเบิดออกในรูปแบบของโรคเสื่อมต่างๆการดูแลไมโทคอนเดรียไม่ใช่เรื่องของการพึ่งพาปาฏิหาริย์หรือยาอายุวัฒนะราคาแพงแต่มันคือการกลับไปทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่ต้องการการท้าทายบ้างต้องการการพักผ่อนที่แท้จริงบ้างและต้องการเชื้อเพลิงที่สะอาดเมื่อคุณเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้คุณจะพบว่าความเยาว์วัยไม่ใช่เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดีเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือความรู้สึกอิ่มเอมของพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในทุกอนูของร่างกายซึ่งจะส่งผลออกมาสู่ผิวพรรณแววตาและสมรรถภาพของตัวคุณเองอย่างเป็นธรรมชาติถ้าคุณชอบการค่อยๆไขรหัสสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายแบบเข้าใจง่ายและอยากเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเองให้ลึกถึงระดับเซลล์แบบนี้ฝากกดติดตามช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่มีประสบการณ์ลองทำฟาสติ้งหรือลองปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเพื่อกู้คืนพลังงานแล้วรู้สึกยังไงบ้างหรืออยากให้ผมเจาะลึกเรื่องสารอาหารตัวไหนเป็นพิเศษเพื่อช่วยชะลอวัยลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะครับผมรออ่านและพร้อมที่จะหาข้อมูลมาแชร์ให้ทุกคนฟังในครั้งต่อๆไปครับ